สำนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนและเยียวยากองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าการทำงานกับคณะทำงานชุดนี้3/2560นะครับเมื่อวันที่11 เมษายนนะครับที่ห้องประชุมนะครับก็คือจะต้องคงอยู่ตลอดปอทจังหวัดสตูลบาดาลเป็นหัวหน้าคณะนะครับมีท่านปลัดจังหวัดเป็นรองนะครับและมีป้องกันจังหวัดเป็นท่องเที่ยวทางทะเลจังหวัดสตูลนะครับการคำสั่งที่ 2,003ท่องเที่ยวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็เรื่องการจัดระเบียบเรือท่องเที่ยวออกไปที่เกาะอีเป๊ะครับ